ลียร์อนุทินสะดุ้งทักษิณจ่อทวงคืนมหาดไทยเราฟังท่านนายกท่านเดียวเพราะว่าท่านนายกคือผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาทุกพรรคก็ต้องการกระทรวงใหญ่ๆดังนั้นน่ะส้มน้ำเงินจับมือล้มแดงถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยผมบอกอย่าว่าแต่10,000 และ 20,000ก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเท้งพรรคประชาชนก็ยกมือไหว้กันมันต้องเลิกพูดแล้วว่าพรรคนี้จับกับพรรคนั้นไม่ได้พรรคนั้นจับกับพรรคนู้นไม่ได้แฉงบปี 69 โดนสอดไส้คนไทยมีกินมีใช้กี่โมงว่าปัญหาตอนนี้มันคือปัญหาปากท้องมันเหมือนถังที่มันมีรูรั่วเพราะว่าคอร์รัปชันการเพิ่มศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดดิฉันสนับสนุนเต็มที่แต่นี่มันงบกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะคือก่อสร้างศูนย์ก็นับแล้วเหรอคะว่านี่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับเมธนิดนันท์วันอังคารที่ 3 มิถุนายนเวลา 14:05 น